ทดสอบบีบีกันก่อนส่งวันนี้วันเสาร์ที่ 18 มกราคม 2568 นะครับบีบีกัน WEM9A1 กระบอกนี้น้องชายที่ศรีสะเกษก็สั่งซื้อนะครับน้องเขาก็สั่งแก๊สแล้วก็ซิลิโคนกระสุนถุงเล็กเพิ่มเติมนะฮะตัวนี้มีโหมดปรับยิงรัวได้ด้วยนะครับสั่งร้านก็ส่งครับก่อนส่งก็ต้องยิงทดสอบเหมือนเดิมครับอันนี้คือกึ่งอัตโนมัตินะครับบิดคันตรงนี้ลงมานิดนึงนะครับกดไกแช่ไว้เป็นการยิงรัวครับที่ร้านก็มีบีบีกันอยู่หลายรุ่นนะครับสนใจก็ทักเข้ามาดูรูปและราคาได้ครับผมสวัสดีครับ